ดีครับเสาร์วันที่2พฤศจิกายน66ครับส่งงานครับธนู2 ลำคันหนึ่งใบบักแตกคันหนึ่งไหวๆส่งสมุทรสาครกระทุ่มแบน